นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้พี่แฮมนะครับงานซีรีส์เรื่อง Heart Killers นะครับผม EP ที่2นะครับผมเรื่องราวกำลังแบบรู้จักกันเนาะตัวละครเนาะแล้วเริ่มจะทำว่าคืบคลานเข้ามาความรู้จักของตัวละครเริ่มดำเนินการตามแผนนะครับผมเดี๋ยวรอซูซิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะครับกับเรื่อง Heart Killers ก่อนอื่นขอบคุณก่อนนะทาง GMTV ที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Heart Killers ครับผม EP ที่2ไปเลยแล้วถ้าผมอยากเป็นแฟนคนแรกของคุณนะคือต้องเข้าทางฟาเดียวมึงใช่กูจีบไปนี่เนี่ยนะยกรถพ่อมให้กูเดี๋ยวผมจะเต้นใกล้ๆคุณเฮ้ยไปกูทำมึงเป็นแฟนกูได้นี่พวกมึงเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยเร็วพักก่อนได้ปะพี่คุณหนักไม่ไหวแล้วอ่ะหมุนเชี่ยอะไรเนี่ยหนักกว่านี้เคยลากมาแล้วไม่ใช่เหรอช่วงนี้มึงหน่อยไหมนะใจลอยไปถึงไหนแล้วเนี่ยอย่ามาใส่ความกูได้ปะกูทำงานเต็มที่แล้วก็เนี้ยของกูทุกงานอ่ะเนี้ยบมึงลืมเอาถุงมือมาโหมีบ้างปะวะมึงก็อย่าเอาเรื่องอื่นมาปนดิเขาร้องกับฟาเดลเปิดใจให้เขาหน่อยได้ปะเขาแค่ช่างสั่งธรรมดาพ่อตายแม่ตายอยู่น้อง2 คนอ่ะมันมีอะไรแปลกวะมันก็แค่ด้านเดียวที่มันอยากให้มึงเห็นเหมือนที่มันจะไม่มีทางรู้ว่ามึงเป็นใครแล้วถ้ากูอยากให้มันรู้อ่ะกูจะทำให้มันสมโอ้ฟาเดลมึงก็รู้ไม่ใช่หรอว่าคุณแม่ไม่อยากให้เราเกี่ยวข้องกับใครมึงใช้ชีวิตแบบนี้เหรอไม่มีสังคมไม่มีใครแบบเนี้ยก็ไม่เห็นเป็นไรนี่กูไม่เห็นต้องมีใครเลยแล้วแต่กูมีหัวใจไงไม่ได้ตายด้านแบบนั้นใช่ไหมเจ็บมากเลย ม
ผมขอข้าวเหนียวหมูสับนะครับ ได้รอแป๊บนึงนะหนุ่มเดี๋ยวรอร้อนๆดีกว่า จัดไปครับ ขอทางหน่อยครับ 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 ลุงครับ แป๊บนึงนะครับ ผมขอรถเข็นได้ไหมครับ จอไปทำอะไร เนี่ยจอผักไปขาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมมาขายให้ รับรองหมดแน่ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยนะครับ ของมันหนักนะครับ ขอทางหน่อยนะครับ ขอโทษนะครับ เฮ้ยคุณ ขวางทางการจราจรตลาดแบบเนี้ย ดูดิผักผมเสียหายหมดแล้วอ่ะ นี่คุณเป็นเด็กขนผักในตลาดด้วยเหรอ เป็นเด็กขนผักแล้วไงอ่ะรังเกียจผมเหรอ ดูถูกผมเหรอ เฮ้ยผมไม่ได้พูดอะไรเลย สายตาคุณมันฟ้อง คุณยังไม่ช่วยผมเก็บผักเลย ก็คุณมายืนด่าผมเองจะให้ผมช่วยไงอะและอีกอย่างผมไม่ผิดด้วย ผมเดินเฉยๆ คุณมาชนผมเอง ถ้าจะเขียนแบบนี้ไม่ต้องเขียน อันตรายคนอื่นบอก แล้ววันนี้ผมจะเอาผักที่ไหนขายอ่ะ ผมว่าคุณน่ะต้องรับผิดชอบแล้ว ให้ผมรับผิดชอบอะไร คุณรู้ไหมเงินแต่ละบาทมันหายากมากเลยนะ ต้องมาเจอคนใจร้ายแบบคุณอีกอ่ะ พ่อค้าแม่ค้าครับ พ่อค้าแม่ค้าครับฟังทางนี้ครับ คนเนี้ยมันทำผักผมพังหมดเลย แถมมาด่าผม ดูถูกผม แบบนี้ผมว่ามันเกินไปหน่อยอ่ะ พอได้ พ่ แล้ อ ว ค้าครับแม่ค้าครับดูคนนี้เลยครับ พอได้ครับ ผมรับผิดชอบเอง ชีวิตผมมีค่าแค่นี้เหรอ เฮ้ยต่อมาจะเอาไม่เอา ขอบคุณนะ คุณแกล้งผมแล้วอ่ะ ผมแกล้งคุณคืนบ้าง หายกันนะ ผมว่าผักของคุณเองสกปรกอยู่นะ แบบนี้ขายไม่ได้หรอก เดี๋ยวผมช่วยล้างเองพี่ครับ ขอยืมหน่อยได้ไหมครับ โอเคได้ครับ ขอบคุณครับ ได้ครับ ขอบคุณนะ สี ครับ ใส่เหรอ เฮ้ยไอ้ล้างผักไม่ได้ล้างผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยสะอาดละ เราก็มันแสบอะเนาะ เจอแสบกว่า เรามันก็ข้างรักอะคนเนี้ย I know sometimes life can be tough. And you feel like you just had enough. When you're thinking everything is gone wrong, just remember that I'm here to cheer you on. Yeah. นี่แมวคุณเหรอ ไม่ใช่อะคุณ แมวในจินตนาการอะ
อยากสักรูปแมวแต่ไม่ได้เลี้ยงแมวเนี่ยแปลกดีนะคุณเนี่ย ผมว่ามันคาดเดาไม่ได้ดิอะบางทีมันก็เหมือนจะรักเราต้องการเรา แต่พอสักพักมันก็เมินเราเหมือนเราเป็นคนแปลกหน้าอย่างเงี้ยท้าทายดี ชอบความท้าทายนี่เอง แต่ว่าลายนี้เนี่ยละเอียดนะแต่เวลา ไม่กลัวเข็มใช่ปะ เจ็บๆอ่ะผมชอบอยู่แล้ว งั้นสักตรงไหนดีครับคุณลูกค้า อืม ไม่รู้เลยคุณ งั้นเดี๋ยวผมลองปริ้นออกมาให้ก่อนแล้วกัน แล้วลองวางทาบดู คุณชอบตรงไหนค่อยตัดสินใจ ผมว่าตรงนี้ก็ดีนะคุณ ลายสักมันเป็นแนวนี้พอดีอะน่าจะสวยดี ตอนแรกผมว่าจะสักตรงน่องเลยผมว่าดีกว่าปะเวลาใส่ขาสั้นแล้วโผล่มานิดๆเท่ดีไหม ลองไหมล่ะ แล้วก็ใส่ขายาวมาไง ก็ไม่ได้ใส่ขาสั้นมาให้มันโผล่นิดๆด้วยไง อ่ะชอบความเฟิร์สใส่แว่นแบบนี้ มันก็จะแบบ ตรงนี้ได้ปะ ผมว่าขึ้นอย่างนี้ดีไหมคุณ ตรงเนี้ย อีกนิดนึงคุณอีกนิด คุณถ้าขึ้นมากกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวจะไม่ได้สักเอานะ แล้วคุณจะทำอะไรอ่ะ ถ้าผมเริ่มก่อนเนี่ย ถือว่าผมไม่ผิดนะครับ คุณลูกค้า แต่ลวนลามลูกค้าเนี่ยผิดกฎหมายไม่ใช่หรอครับ ช่วยไม่ได้นี่นะคุณลูกค้ามายั่วผมก่อน มันแบบว่าบทนี้เป็นสองคนแบบมันช่างอยากจะสาบให้ได้กันไปแล้วจบ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมคิดให้ได้ก่อนนะว่าจะสักตรงไหนแล้วมาบอกนะ เพราะว่าบางวันผมก็อยากจะโชว์ แต่บางทีผมก็อยากจะเก็บเป็นความลับ ผมว่า สักในที่ที่เก็บเป็นความลับก็ดีนะ เก็บไว้ให้เฉพาะคนพิเศษดูอะ แล้วคงไม่มีใครได้เห็นแล้วอ่ะคุณเพราะผมไม่มีคนพิเศษ แล้วแต่คุณเลย อยากทำตรงไหนก็บอกแล้วกัน ผมทำไม่ได้หมดแหละ ทำอะไรคุณคิดอะไรเนี่ย ผมหมายถึงสักได้ทุกที่ไง ผมสักให้คุณได้ทั่วร่างกายเลยทุกซอกทุกมุม ไปแล้ว เจอกันนะคุณ ผมต้องมาช่วยพี่ที่ร้านอ่ะบาย เฮ้ย กูไม่ทำเว้ย ไอ้สายมึงล้มเลิกไม่ได้นะเว้ย มึงสัญญาแล้วไงว่าจะช่วยกูอะ ก็มันยากอ่ะ มึงให้กูไปจีบหมาบ้านั่นน่ะโหมึงรู้ว่ากูโดนล่าออกจากร้านอ่ะโหชิบหายเลย มึงอย่าอ่อนดิวะ พยายามหน่อยดิ ไหนมึงบอกว่าทำได้ทุกอย่างเพื่อรถกูไง งั้นมึงก็ช่วยกูดิ คนละครึ่งทาง ไปตามหาไอ้วันหมาบ้ามันชอบทำอะไรบ้าง กูได้เข้าหามันถูก แล้วกูจะไปรู้ได้ไงอะ ไม่รู้ดิ ถามจากคนของมึงดิ เป็นพี่น้องไม่ใช่เหรอ ถ้ามึงช่วยกูเนี่ย ได้เป็นแฟนกับเขาเร็วๆนะ โอ้กินหมูปลาไหมครับจูนาเลย
บอยซันไม่ต้องเลยนะ มึงก็รู้ว่าแมวเป็นสัตว์ติดที่ ไม่ต้องคิดเก็บมาเลี้ยงเลยนะ กูไม่ได้จะเก็บมาเลี้ยง แต่มึงดูดิ มันน่ารักขนาดเนี้ย ไม่ให้อดใจเล่นได้ยังไงใช่ไหมครับลูก ก็ถ้ามึงเล่นกับมันแบบนี้ทุกวันเนี่ย ตอนย้ายบ้านเดี๋ยวมึงก็เศร้าอยู่ กูไม่ได้อยากย้ายบ้าน กูบอกแล้วไงฟาเดล กูอยากหยุด เหมือนความคิดเริ่มไม่ตรงกันเนาะ เดี๋ยวกูคุยกับคุณแม่ให้ แต่ก่อนอื่นเนี่ยมึงไปช่วยกูในร้านกันไหม ตอนที่ลูกค้าเยอะ กูทำคนเดียวไม่ไหว ทำคนเดียวไปดิเนี่ย ไหวซาน รู้แล้ว เร็วๆเลย ขอทวนรายการอาหารนะครับ ของลูกค้ามีชีสเบอร์เกอร์1ครับ เฟรนช์ฟราย1เบอร์เกอร์เนื้อ1ใช่ไหมครับ แล้วก็คาโบนาร่า1น้ำเปล่า1น้ำแข็ง2ถูกต้องนะครับค่ะโอเคครับผมรอสักครู่นะครับ เมนูครับ มาถึงแล้วก็ยกว่าห้องน้ำนี่คืออะไร การ คนมาหมดที่เนี่ยไม่เพราะพี่ผมหรอในร้านคุณคนเยอะขนาดนั้นน่ะพี่ชายคุณคงไม่ออกมาหรอกมั้งใครจะไปรู้เราทำอะไรคุณ ตรงนี้ไม่ได้ ผมคิดถึงคุณนี่ ไม่ได้คุณ เอาดีๆ มาหาคุณเรื่องอะไรคุณ คือเพื่อนผมที่ให้ไปจีบพี่ชายคุณนะมันบอกว่ามันอยากได้ข้อมูลของฟาเดลหน่อยว่าวันๆมันทำอะไรบ้าง มันจะได้เข้าถูกจุดอะคุณ แล้วเกี่ยวอะไรกับผมอะ ก็ผมอยากให้คุณช่วยไง นะ ผมไม่รู้หรอกคุณ เป็นพี่น้องกันก็จริงอะแต่มันก็ไม่ได้บอกอะไรผมนะ เพื่อนโนเนอร์จะเวิร์กปะเนี่ย ไม่รอดละมั้ง เปลี่ยนคนเถอะ ใครมันจะไปหน้าด้านหน้าทนเท่าเพื่อนผมอีกอะคุณ คุณให้เวลาไอ้สไตล์มันหน่อยนะ เดี๋ยวพอมันจีบพี่ชายคุณติดเนี่ย เรื่องของเราก็ ใบซันไอ้ใบซัน ว่า มึงทำอะไรของมึงเนี่ยที่บอกมาช่วยกูได้แล้ว ลูกค้าเยอะปวดท้อง ท้องเสียมึง รีบๆหน่อยแล้วกัน อย่าลืมล้างมือด้วย คุณจะมาหาผมที่นี่ไม่ได้แล้วนะ มันอันตรายเกินอะมานัดข้างนอกแล้วกัน โอเคคุณ แต่ผมรอจะได้ใช้เวลากับคุณ2 คนอยู่นะ แบบไม่มีใครขวางอะโอเคไหม รู้แล้ว เรื่องนั้นน่ะ เดี๋ยวผมจัดการให้ โอเคนะ พอได้แล้ว ใช้ความน่ารักของตัวเองมาหลอกเขาคิดว่าจะรู้ไหมจะเปิดไปเจอฝาเดียวปืดไม่เจอ
เดลฟาเดลฟาเดลฟาเดล เสียงดังเลยของมึง ดูนี่ดิ ใครแม่งมันทำร้ายเราก็ไม่รู้ เชี่ยใครวะ มึงได้รูปมาจากไหน มีคนส่งมาให้ในอินบ็อกซ์ของร้านนะมึง กูว่าน่าจะเป็นเด็กแถวนั้นแหละ เห็นแม่งมาป้วนเปี้ยนนานละกูว่าพรุ่งนี้แม่งต้องโดนสักทีว่ะ ไปด้วยกัน โอ้โอ้โอ้ อะไรเนี่ย ปวดท้องอ่ะมึง ตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะรู้ไปกินอะไรมา นี่ มึงเป็นหนักขนาดนี้เลยเหรอ ไปหาหมอไหม ว่านอนพักแป๊บเดียวก็น่าจะหายอ่ะ แต่มึงรีบไปเถอะเดี๋ยวร้านพังเลย เดี๋ยวกูรีบกลับมา เดี๋ยวซื้อยามาให้ด้วย โอ้ บ๊ายบายพี่ชาย นี่คุณวาดเองเหรอฝีมือดีนะเนี่ย ที่พี่คุณทำทุกอย่างในวันเดียวเลยเหรอ ฟาเดลเป็นคนนี้เหรอคุณ มันแผนไว้หมดอะว่าวันนี้ปีนี้เดือนนี้วีคนี้มันจะทำอะไรบ้างอะพวกเวลากับนาทีที่ผมเขียนให้คุณอะเพื่อนคุณต้องไปตามนั้นนะไม่งั้นชวดแน่ ได้คุณ เดี๋ยวผมบอกเพื่อนให้ ผมว่ามันน่าจะใช้ประโยชน์ได้แหละ แต่ว่าเตือนเพื่อนคุณไว้หน่อยก็ดีนะฟาเดลเป็นคนระวังตัวมากอะถ้ามันรู้ว่าเพื่อนคุณตั้งใจจะไปจีบมันนะมันอาจจะหายไปเลยก็ได้นะ เพื่อนผมไว้ใจได้นะ เดี๋ยวว่าสำเร็จแล้ว เอาเรื่องเราดีกว่าคุณ คิดยังว่าจะเอายังไง จะขอเป็นแฟนเหรอ ถ้าไม่เป็นแฟนแล้วจะเป็นอะไรอ่ะ จริงจังเลยปะเนี่ยคุณเพิ่งเจอกันแป๊บเดียวเองอะพี่ไปไหนเนี่ย เอาแล้วคุณให้เพื่อนผมจีบพี่ชายคุณอ่ะ ถ้าไม่ใช่ว่าจะเปิดทางให้เราสองคนคบกันสบาย ผมก็แค่อยากให้ฟาเดลมันผ่อนคลายกับชีวิตบ้างอะผมจะได้มีเวลาไปใช้ชีวิตของตัวเอง ระหว่างคุณกับผมอะนะ เรามาเอากันชิวๆพอให้เรื่องสูบฉีดก็พอมั้ง ๆ แต่ผมไม่อยากชิลพอดี ผมอยากเอาจริงอ่ะ เจอกันวันเดียวได้กันเนี่ยนะ จะมาเอาจริงอะ ก็ตั้งแต่ผมเจอคุณอ่ะ ผมก็ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วนะ ตามจีบคุณอยู่คนเดียวเนี่ย สงสัยอะไรอีกฮะ คุณยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะ ลูกค้าพี่กลับไปแล้วเหรอ อืม ไม่น่าใช่ลูกค้าธรรมดามั้ง เนี่ย เห็นมีบางจังหวะแกล้งเกินไปเปล่า นี่มึงแอบดูกูเหรอ ไม่ได้แอบดูแต่บ้านมันแค่เนี้ย เห็นหมดอะแหม จะขอเขาเป็นแฟนแล้วเขาไม่ยอมนางสารเกิน ลูกเขาขนาดนี้แล้วเขาก็ยังไม่สนใจอีกสิ้นลายแล้วพัดลมเมียของผม เจ็บนะเว้ย ตีให้เจ็บไง แซวกูดีนะ ดูดีอ่ะมึงอ่ะ หรือว่ามึงมีแฟน ไม่มีหรอก แต่เรื่องความรักอะก็ซึมซับจากนิยายที่อ่านนี่แหละ เดี๋ยวน้องจะมีหรือเปล่าในบอย เนื่ อิ อง น จาก เลิ นิ ฟ ยายที่มึงอ่านอ่ะ มึงว่าสถานการณ์กูควรทำไงวะ ส่วนใหญ่นิยายที่ผมอ่านอะมันก็ต้องมีอุปสรรคกันก่อน ที่เขาจะลงเอยกันอะ อุปสรรคอะไรอ่ะ
ก็อุปสรรคที่พี่ทำให้เขาเห็นไงว่าพี่สู้เพื่อเขา อย่างโรมิโอกับจูเลียตอะพี่ก็รู้ใช่ปะว่าพ่อแม่เขากีดกัน โรมิโอมันก็เลยสู้เพื่อให้ได้อยู่กับจูเลียต จูเลียตเห็นมันเลยซึ้งไง รู้ว่าโรมิโอชอบมันจริง แล้วกูต้องทำไงอะ ๆ พี่ต้องทำให้เขารู้นะ ว่าเขาสำคัญที่สุดสำหรับพี่อะ สายอ่านนิยายจริงจังเป็นพิเศษ Good morning ครับ นี่คุณตามผมมาเหรอไม่ได้ตาม บ้านผมอยู่แถวเนี้ย อยากแข็งแรงอยากดูแลสุขภาพ อยากสูดอากาศบริสุทธิ์แบบเนี้ย แต่วิ่งคนเดียวมันเหงาอะคุณ วิ่งด้วยกันได้ปะวิ่งนะ ไม่ใช่ตีแบบทำคนเดียวก็ได้อ๋ออะไรที่ทำเป็นคู่อะก็ดีทำคนเดียวปะเฮ้ย คุณจะทำอะไรอ่ะสาดน้ำผมอีกเหรอกลัว ไม่ได้กลัว วันนี้ไม่ได้พร้อมเปียกอ่ะ ถ้าคุณตามผมอีก คุณได้โดนมากกว่าเปียกแน่ จะทำอะไรอะ เฮ้ยอยากจะเปียกตรงไหนล่ะ อุ๊ย โอ้ย โหดมาก โอ้ยเจ็บนะเว้ยอยากวินเดียวก็ตามมาแล้วกัน เฮ้ย ฉันเริ่มสงสารละฉันเริ่มสงสารละ นั่นแล้วจ้ะใจจ้าสดเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะจ้าเหมือนเดิมนะได้ขอบคุณจ้า สวัสดีครับป้า วันนี้รับอะไรดี ขอหมูบดกับสันในครับ สวัสดีครับ เอากี่กิโลดีครับ เนี่ยบอกนะคุณเป็นพ่อค้าขายหมูด้วยเนี่ย แน่นอนดิคุณ ผมมารับหลายจ็อบ ซ่อมรถ เข็นผัก ช่วยป้าขายหมู ไม่เลือกงาน ไม่ยากจนนะครับ เอากี่กิโล ว่ามา หมูบด2สันใน2 เอายังไงดีอะเอาเป็นเลี้ยงฟาร์มเลี้ยงธรรมชาติดีคุณ เฮ้ยคุณ ผมต้องไปเปิดร้านนะ คุณอย่ากวนผมได้ไหม ผมไม่ได้กวนคุณ คุณภาพมันต่างจริงๆนะ ไม่เชื่อลองถามป้าดูดิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปซื้อร้านอื่นก็ได้ ก็ร้านอื่นมันหมดแล้วอะคุณมาตลาดสายเอง ก็คุณไม่ใช่อะไรที่ทำให้ผมเสียเวลา ผมยอมขายให้คุณก็ได้ แต่ต้องมีข้อแม้นะ คุณต้องให้ผมกินอาหารที่ร้านคุณฟรี1 อาทิตย์ ห้ามไล่ผมออกจากร้านอีก ที่ผมไล่คุณออกจากร้านเนี่ย เพราะคุณเมา พูดไม่รู้เรื่อง ผมผิดเองแหละ ครั้งหน้าผมไปร้านคุณน่ะ ผมจะทำตัวดีๆเลย เป็นลูกค้าน่ารักให้คุณบริการ บริการอะไรอ่ะ
ป้าครับ เธอคิดเหมือนฉันหรือเปล่า จัดหมูให้ตามที่เขาต้องการเลยครับ แล้วเรามีบริการส่งถึงหน้าร้านเลยไหมครับ ใช่ใช่มีบริการพิเศษสำหรับลูกค้าประจ ไม่เป็นไรครับป้า เฮ้ย ปฏิเสธป้าเขาอะป้าเขาเสียใจนะ ำได้แล้วจ้ะ บริการส่งถึงหน้าร้าน เท่าไหร่ครับป้า ก็คือใช้เงินเปย์ทุกคนในตลาดจ้ะให้มาเป็นพวกเดียวกัน ถึงแล้วมึงกลับไปได้แล้วคุณบอกแล้วไงอย่าไล่ผมออกจากร้าน ผมต้องไปเตรียมร้าน ผมยังทำอะไรให้คุณกินไม่ได้แล้วนะ ผมก็จะนั่งรออยู่ตรงเนี้ยจนกว่าคุณจะเตรียมร้านเสร็จ ผมจะได้เป็นคนแรกที่กิน คุณไง มันก็จะอ่ะ ว้าวว้าวว้าวกูคิดอยู่ตั้งนานว่าทำไมมึงไปตลาดนานจัง ที่แท้ก็มีคนมาส่งนี่เอง ทีหลังอ่ะห้ามมาด่ากูแล้วนะ ส่งเฮียอะไรอะเกะกะตามกูมาเองนะฮะกวนตีนชิบหาย แล้วอีกอย่างนะไอ้นี่เป็นเพื่อนกับไอ้ช่างศักดิ์คนนั้น มึงระวังตัวไว้ให้ดี มันอาจจะร่วมมือกัน ช่างศักดิ์คนนั้นน่ะเขาชื่อการ จะชื่อเฮียอะไรกูไม่สนใจหรอก ระวังตัวแล้วกัน อะไรของมึงเนี่ย คิดมากไปปะทฤษฎีสมคบคิดเหรอ ฮะ ถ้านี่มันไม่ใช่ความบังเอิญนะ มันก็คือ destiny เดทที่ตีนกูนี่ เดทที่ติดอยู่นี่ มันก็ต้องมีหวั่นไหวกันบ้างเหรอวะ คนเราอ่ะ พี่กูจะมีแฟนแล้ว โอ้ยคนดีมาส่งถึงที่ร้านเบอร์เกอร์ beef burger cheese คุณ เอ้า สไตล์ใช่ปะผมใบซันนะ น้องฟาเดลอ่ะ อ๋อ ใช่ครับ การน่ะเคยเล่าเรื่องคุณให้ผมฟังอยู่ โทษทีนะเมื่อกี้ไปรับออเดอร์ลูกค้าให้แทนน่ะ โอ้ย ไม่เป็นไรเลยคุณ ขอบคุณมากนะ นี่เห็นหน้าคุณชัดๆแล้วเข้าใจการแล้วทำไมถึงหลงหัวปักหัวปามขนาดเนี้ย ขนาดนั้นเลยเหรอคุณ ไอ้การอ่ะ ไม่เคยข้างรักใครเลยนะ เนี่ยข้างรักสุดๆเลย มีขนาดนั้นหรอคุณ ยังใช้คำว่ารักไม่ได้หรอกเพิ่งรู้จักกันเองอ่ะ นี่ก็เชียร์เพื่อนนะก็ฉีดยาไป นี่ก็เชียร์พี่ชาย โอ้ยผัดกันฉีดยาสุด คุณ ผมรู้นะ เรื่องที่การให้คุณมาจีบพี่ชายผมอะผมแค่จะบอกคุณว่า ถึงคุณจะมาจีบพี่ชายผมเพื่อเปิดทางให้การอะแต่ถ้าคุณชอบฟาเดลจริงๆก็ลุยเลยนะลุยผมอยากเห็นมันมีแฟนนะ ๆเอ้ย มันไม่ถึงขั้นนั้นหรอกคุณ เอาให้เขาพูดดีๆกับผมก่อน สู้ๆคุณฟาเดลก็เป็นนี้แหละ แข่งทั้งนอก แข่งทั้งใน เอาแข่งข้างในว่ะ ต้องทุบแรงๆหน่อยอะไปแล้วคุณ แข่งข้างนอกและแข่งข้างใน อะไรวะ เชฟครับ เบอร์เกอร์เนื้อฉ่ำๆเฟรนช์ฟรายกรอบนอกนุ่มในซอสเยิ้มๆไม่ผักนะครับ
คุณมีเวลาอีกแค่ 15 นาทีเท่านั้น ถ้าคุณพร้อมแล้ว หยิบอุปกรณ์ครับ เริ่มเลย เอาเลยคุณหันเร็วกว่านี้คุณ ขอเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เลย เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ได้ไหมโอ้โหเร็วได้แค่นี้เหรอ หิวแล้วเนี่ย เร็วๆ สวัสดีครับ เพื่อนผมเหรอครับ ครับ ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ อ๋อ ผมรอเพื่อนอยู่อะครับ น่าจะทำงานอยู่แต่สักพักก็คงมาแล้วอะ งั้นระหว่างที่รอเพื่อน เรามาเล่นด้วยกันนะ น่าจะสนุกกว่า ไม่ได้ครับ ตะวันครับ ไปชันครับ ชื่อเท่จังดูแข็งแรงแต่น่ารักมากเลย แข็งแรงแต่น่ารัก มันจะมีคนมาห่วงอ่ะเปล่าอ่ะ ขอบคุณครับ คนนี้ก็มีรอยสักเหมือนกันเลยอ่ะ ลงคู่เนี่ยดูขึ้นแล้วนะสุดยอด เมื่อกี้ท่าสวยนะครับ ที่แบบว่าต้องย่อลง ใช่ครับ ใช่ โยนแบบนี้ อุ๊ย ดีขึ้นเยอะเลย โปรเจกต์เดี๋ยวเอาต่อเลยนะ ไปซัน อ้าว ขอโทษทีนะคุณที่มาช้า พอดีที่ลูกค้าด่วนนิดนึง ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่ได้รีบอะไรอยู่แล้วอะอ๋อตะวันนี่การนะ การนี่ตะวันอะพอดีเขามาขอเล่นด้วย สวัสดี เห็นเขารอนานแล้วก็เลยมาเล่นเป็นเพื่อนกลัวจะโดนเทเอาซะอีกอ๋อนี่เมื่อกี้เขาเพิ่งสอนผมโดนท่านี้เลย เหรอ ผมไม่ได้ถามนะแล้วก็ผมเป็นคนสอนเขาเล่นด้วย อ๋ออย่างนี้นี่เอง อีกอย่างครับกะไว้เป็นไม้กั้นหมาให้ใบซันเขาน่ารักแบบนี้เดี๋ยวคนก็จีบเลยแต่พอมาคิดดูแล้ว จีบเองดีกว่าไหมเนี่ย หล่อว่า หล่อเท่กับหล่อแบบ ตอนที่ผมมาแล้ว ธรรม ดิ ชาติ ใบซันคงไม่ต้องการไม้กันหมาแล้วมั้งเว้นแต่ว่า คุณอยากจะเป็นหมาซะเองอะ อุ๊ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับไปเล่นคนเดียวกันนะยินดีที่รู้จัก ถ้าเป็นคนอื่นปล่อยไปแล้วนะ ยังไม่ทันจะได้เป็นอะไรกันเลยอะถึงกันแล้วเหรอ ก็นิดนึงอะแต่ผมพร้อมสู้เพื่อคุณอยู่แล้วนะ เรามันแพ้คนปากหวานเนี่ย ใบซานลูก เราเนี่ยสายตาเนี่ยมันแพ้คนปากหวาน ถ้าเซ็นหน้าไม่ไหวอะผมช่วยได้นะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอก ผมไม่เล่นอะไรเกินตัวอยู่แล้ว โห นี่
เส้นเลือดคุณโคตรชัดเลยอะ คุณไปสืบเรื่องฟิตเนสของผมมาจากไหน คุณฟิตเนสนี่ใครก็มาได้ปะเปิด 24 ชั่วโมง 799 ต่อเดือน ถูกและดีแบบนี้ผมมันไม่พลาดอยู่แล้ว ยิ่งช่วงเนี้ยกำลังปั้นหุ่นอยู่ อยากจะโชว์ล่ำไม่ได้แบบคุณบ้าง ถ้าคุณจะมาเล่นก็มาตอนกลางวันเพราะผมจะมาตอนกลางคืน ทำไม มาพร้อมกันไม่ได้เหรอ ไม่ได้ เพราะตอนกลางคืนคนมันน้อย ผมไม่อยากแย่งใครเล่น ตอนกลางคืนอารมณ์ผมมันงุนง่าน ผมต้องการที่ระบาย ต้องทำกิจกรรมที่เสียเหงื่อ ถ้า ถ้า มั ต้อน งการคนเซฟอะ อื้อหือ เรียกผมได้เสมอนะมีแถวเนี้ยแหละ เซฟน้ำหนักอะใช่นะ แต่ท่าไม่ค่อยเซฟเท่าไหร่เลยท่าเนี่ยมันแบบมันเลิกอื่นมันไม่ค่อยเซฟเท่าไหร่เลยแข่งดูดมิลค์เชคว่ะเอาปะ เป็นไงอะคุณ ผมบอกแล้วเรื่องแข่งอะผมไม่เคยยอมแพ้ใครอยู่แล้ว แต่คุณรู้ป่ะ ผมยอมให้คุณชนะ ผมชอบเวลาคุณยิ้ม ไอ้สไตล์เพื่อนคุณมันเก่งเลยมันไม่กลัวฟาเดลเลย ผมเนี่ยกลัวว่ามันจะรู้ว่าผมมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแล้วผมตายแน่ ผมว่าไม่หรอกมั้งยังไงคุณกับมันก็พี่น้องกันนี่น่าจะคุยกันได้ ที่คุณยอมทำแบบเนี้ยเพราะคุณเป็นห่วงมันอยากให้มันสนุกกับชีวิตบ้างใช่ไหม แต่บางทีคุณแม่ก็บอกนะไปฟาเดลก็ตึงไป ส่วนผมก็หย่อนเกินไปไม่มีตรงกลางเลย คุณเรียกแม่ว่าคุณแม่เลยเหรอไม่รู้คุณหนูเหมือนกันนะ เรื่องคุณหูอะไรอะคุณ ผมแค่เรียกกันขำๆในครอบครัว สวัสดีครับ และแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย Winner on the dance floor คู่ไหนที่จะมาเต้นบนแดนซ์ฟลอร์ของเราให้ลุกเป็นไฟ ไม่ว่าจะเป็นคู่เพื่อน คู่แฟนหรือคู่แบบไหน จับมือกันมา คนที่ชนะจะได้ถ้วยแชมป์ประจำสัปดาห์พร้อมบัตรกำนันดินเนอร์มูลค่า 3,000 บาทด้วยมาเลยครับ คุณเอาจริงนี่ เอาจริงดิคุณ ผมอยากได้ถ้วยรางวัลน่ะเล่นกับผมปะ ผมเป็นไม่เป็นนะดีอายคนน่ะ อายอะไรอะคุณ เมื่อกี้ยังบอกเลยว่าจะช่วยพร้อมกันน่ะแค่นี้ก็กลัวแล้ว เอาว่าดิ เก๋ดีเนาะเต้นบนแบบว่าลู่ของโบลิ่งถ้ามันจะเต้นแบบนี้มันหล่อสุดแล้วแหละทั้งในงานนี้ก็เลยฟลอร์เนี่ยมันหล่อสุดแล้ว อยู่ๆก็มาหวานใส่ โจ๊ะโจ๊ะ มาอดมาอ้อนอย่างเดิมฉันก็ว่ามันยังไงอยู่นะเปิดปากก็เห็นลิ้นไก่เอามาอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้เต้นเอาสวยนะเต้นเอาขำ ฉันมาเช่นกันใจเธอไม่ผิดนะเมื่อทำแบบนี้ไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้กันเธอมีแผนการแววตามันฟ้ารู้นะฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่เว
ดูท่าดูท่าไม่ชนะเอาไงไหวอะสนุกอยู่2 คนเลยอะตายซาวน่าฮอนนะทำอะไรของคุณเนี่ย ทำไมอึดอัดที่ต้องเห็นผมแก้ผ้าเหรอซาวน่ามันแก้ผ้าได้นะคุณ ผมแค่อยากให้ไอร้อนเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับทุกรูขุมขนของผม ผมไม่ได้อึดอัดคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณมายุ่งกับผมเลย ได้ แต่คุณจะมองก็ได้นะไม่ว่าหรอกรู้ว่าห้ามใจไม่ไหว โอ้ย นี่คุณต้องเปิดร้านเบอร์เกอร์ด้วยอะไม่เปิดร้านลาบร้านหมูกระทะหมาล่าเกี๊ยวอะไรเงี้ยได้เงินเยอะอีก ในซาวน่าเขาห้ามพูดคุยกันเงียบหน่อยกันนะ ดูท่านะ แต่นี่ผมชอบชื่อคุณมากเลยฟาเดลเพราะดีอะความหมายก็ดี เป็นผู้มีคุณธรรมสูงส่ง ใจก็กว้าง แถมยังบริสุทธิ์ด้วย แล้วคุณไปรู้ความหมายชื่อผมได้ไง ชื่อคุณมันแปลกอะผมเลยอยากรู้ แต่ความหมายนี่ไม่ตรงกับตัวคุณสักอย่างเลยนะ คุณไม่ใจกว้าง แถมเรื่องความผมว่าคุณไม่บริสุทธิ์แล้วนะรอยสักเท่ดีไงอุ้ยโอ้โหลุงเกือบไปละ ใจเกือบตกไปละพระจันทร์เกือบร่วงจากฟ้าแล้วเมื่อกี้โอ้หาไม่เจอแล้วแต่เขาโผล่มาข้างหลัง ใครส่งมึงมา ไม่มีใครส่งมึงมาคิดว่ามึงเป็นใคร ซุปตาต้องมีคนมาตาม มึงโกหกที่จู่มึงจะไม่ใช้ชีวิตเหมือนกู มาวิ่งตอนเช้าไปตลาดมาปวดร้านกูแถมมาฟิตเนสที่เดียวกันมึงจะให้กูคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเหรอ ไม่ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญตั้งใจตามมึงมาเว้ย มึงยอมรับแล้วใช่ปะใครส่งมึงมา กูชอบมึงอ่ะคือชอบมึงตั้งแต่ชนท้ายรถมึงวันนั้นแหละ First sight ไงโรแมนติกโคตรละครชัด โคตรน้ำเน่าเลย ๆ
กูไม่เชื่อมึง ที่มึงไม่เชื่อเพราะมึงไม่เคยปิ๊งใครไงเรื่องแบบนี้มึงต้องเปิดใจเว้ยพอเจอคนที่ใช่อ่ะก็ต้องเอามาให้ได้ป่าวะ ตายตาย ทำเชี่ยอะไรเนี่ย มันต้องเริ่มแบบบทมาเรื่องแบบไม่ได้มีความตั้งใจเท่าไหร่เขาไม่ได้อินไงเราไปลุก ทำกูอีกพี่หาว่ากูไม่ตื่น เหนื่อยเนาะ เจ็บปากเปล่า ถ่ายไปจะคุมไหมวะกู ๆชอบอ่ะ ตายไปกูจะคุมไปเนี่ยชีวิตเนี่ย คุณบอกคุณเต้นไม่เป็นไงก็คุณส่งมาดีตั้งห้าผมเลยกล้าเต้นอ่ะ ผมว่าจังหวะของเราสองคนเข้ากันนะ ทั้งจังหวะการเต้น แล้วก็จังหวะอะไร ก็จังหวะแบบที่เราเจอกันคืนแรกไงจำไม่ได้หรอกคุณ งั้น คืนนี้ไปค้างบ้านผมบ้างเผื่อว่าเราจะได้ทวนท่าเต้นกันไหมลามกนะคุณอ่ะ ไม่ได้หรอกเป็นฝ่ายเดียวดู โอเค เข้าใจก็ได้ แต่ยังไงผมก็รอที่จะได้ทวนท่าเต้นกับคุณอีกนะพอเลยคุณ ผมกลับแล้วจนผมจอดนู่นน่ะ ผมขอรางวัลหน่อยได้ป่ะคุณ คุณได้โล่ไปแล้วอ่ะ ผมยังไม่ได้เลยนะ คุณอยากได้อะไรอ่ะมันจะยังไม่พอเลยอ่ะคุณดูดิครับมันขาดอะไรไปอ่ะคุณน่าจะตรงนี้นะเอาใหญ่นะคุณเนี่ยไปแล้วกลับดีๆนะคุณบ๊ายบายการเชี่ยตะวันกูนี่แหละยังไงบ้างมึงกูเล่นบทหน้าหม้อจีบแฟนมึงดีปะมึงเล่นดีแต่ยังไม่ใช่แฟนว่ะไว้มีบทดีๆเนี่ยเดี๋ยวกูจ้างมึงมาเล่นอีกแล้วกันได้ ตาย ไว้ติมพันเนี่ย เดี๋ยวไปซันจะเห็นไหมเนี่ย เจอกันรอบหน้ากูบอกกูด้วยเจอกัน ก็บอกแล้วมันแบบว่าถอยง่าย พี่ต้องทำให้เขารู้นะ ว่าเขาสำคัญที่สุดสำหรับพี่อ่ะ แสดงเขาบอกว่าเธอสำคัญฉันถึงเธอนะมันบอกแล้วถ้ามันถอยง่าย ถ้าเป็นเราเราโดนกับไอ้โบลิ่งทับข้อเท้าทับเท้าอ่ะหรอกมีต่อยอ่ะเอาดิ เท่าที่เห็นมันก็พอรู้กันจะมีแผนการแววตามันฟ้องรู้นะฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่แล้วเชี่ยโหฟาเดลนั่นแหละของมึงเนี่ยว่าโจรแม่งเอ้ยแล้วทำไมมึงไม่ระวังตัวถ้าไม่ใช่กูนะมึงได้เรียกกู้ภัยแน่เมื่อกี้ไปไหนมาทำไมกลับเช้า It's a Friday night มึงไม่ชินอีกเหรอวะตัวนี้ถ้วยอะไรอ๋อคือกูไปแข่งกินซูชิมากินเก่งมากเลยนะเว้ยกินเกือบ50 คำภายในเวลา30 นาทีเนี่ยโอ้โหโคตรอิ่มอะฟาเดลแล้ว
แล้วร้านมันก็อร่อยมากเลยเว้ยกูอยากพามึงไปกินสักครั้งอะ นี่มึงแต่งเรื่องได้แค่นี้เหรอ เจอวิดีโอเขาแอบเข้าห้องเหรอ หรือว่าอะไร อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยฟาเดลก็กูไม่อยากบอกมึงก็เพราะกลัวมึงบ่นไง ถ้ามีคนจำมึงได้ขึ้นมาทำไง ฟาเดลเราอยู่ในยุคที่โลกมีอินเทอร์เน็ตนะเว้ยการที่เราไม่มีตัวตนบนโลกโซเชียลเนี่ยมันน่าแปลกปะคนจริงสงสัยเราอะดินี่กูกำลังช่วยพวกเราอยู่นะกูเนียนอยู่ มึงเลิกแถได้ดิ อ่าใครโพสต์อะร้านเหรอเดี๋ยวกูไปบอกให้เขาลบให้หรือถ้าเขายังไม่ลบอะนะวิ่งทิ้งแม่งเลยเข้าปะ มึงเลิกประชดกูด้วย แล้วไอ้ช่างศักดิ์ไง เป็นอะไรกัน นี่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันอะดูกันอยู่อะมึงแล้วของมึงอะไอคนนั้นที่ตามจีบมึงอะเป็นไงบ้างวะไม่สนใจเขาบ้างเหรอเขาบอกจะน่ารักนะเว้ยดูไม่กลัวมึงด้วยกูชอบ กูรำคาญมันชิบหาย แล้วมึงไม่มาสนใจเรื่องของกูด้วย เรื่องของมึงไงมันต้องการอะไรจากมึงแน่นอน จะต้องการอะไรวะฟาเดลเขาต้องการตัวกูเขาต้องการหัวใจกูมึงช่วยดูความน่ารักของกูด้วยอ่ะ อุ้ยฟาเดล ถ้าแบบนี้กูจะช่วยมึงไง ถ้ามึงอยากพักงานมึงก็ทำตัวให้คีน ไม่งั้นทุกอย่างจะกลับมาทำร้ายมึงทีหลัง เข้าใจไหม รอดูเสือตอนก่อนขึ้นเตียงพี่เขาจะคิดถึงคนบนคนหรือเปล่า เธอคิดอะไรอยู่ ผมแค่อยากให้ไอร้อนเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับผู้คนของผมแต่คุณจะมองก็ได้นะผมว่าห้ามใจไม่ไหวผมชอบชื่อคุณฟาเดล มันเข้ามาอยู่ในใจแล้วนะสิ รอยสักเทพเนี่ยไปแล้วพี่พักเขาอยู่ในหัวแล้วเว้ย เลอะเทอะหมดลูกทำตรงเนี้ยDare you to date
สลายกับผู้กองอ๋อไม่ใช่คนละเรื่องกับอินเตอร์อินเธอเริ่มใหม่ไอ้ดีกูว่าคือเอาบ้างให้ผมเข้าทำเสือนะที่โดนเสือเรียบตายถ้าผมชนะเนี่ยคืนนี้เราต้องไปต่อได้แล้วถ้าผมชนะผมขอสานต่อจากร้านสากลนั้นได้ไหมเดี๋ยวผมจะตัดให้คุณเองไม่ชอบที่มันจีบกูมันไม่ชอบกูบ้างเลยเหรอวะว่าฟาเดลไม่ธรรมดาว่ะกูก็น่าสงสัยเว้ยจะเอาไปใครมาหลอกกู โอเคครับEP นี้มันแบบว่ามันแซ่บมันร้อนมันเผานะครับผมจริงๆเรื่องของความเป็นทีละคู่แล้วกันเนาะคู่แรกนะครับผมก็คือเรื่องของตัวไบซันนะแล้วก็ตัวแบบว่าคือไบซันเรารู้สึกว่าแบบน้องไม่ค่อยคิดอะไรน้องเป็นคนที่เหมือนแบบว่าเขารู้สึกว่าตัวเองแบบทำไปตามความรู้สึกด้วยความที่เขาอยากจะออกจากวงการอยู่แล้วเนาะเขาก็ทำตามใจตัวเองเนาะแล้วเขารู้สึกจริงๆเขารู้สึกชอบการนะแต่เขาก็มีความเป็นพี่ชายมาขวางในความรู้สึกเขาอยู่เขาเลยพยายามจะทำตัวเองเฟดตัวเองออกมาไม่ได้เฟดตัวเองออกมาห่างจากตัวการหรอกแต่มันก็แบบพยายามจะชะลอความเร็วของการเอาไว้นิดนึงแล้วก็คุยกันว่าเหมือนกับว่าถ้าการสามารถทำให้พี่ชายเขาห่างกับตัวเขาได้หรือมีความสุขได้จะได้ไม่เลิกกังวลเรื่องพี่ชายสักทีส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นกำแพงแหละแล้วรู้สึกว่าจริงๆตัวของไบซันกับเขาจะปล่อยตัวเองให้ไปกับการได้เร็วกว่านี้ก็ทำได้แต่เขาก็มีความยับยั้งและเบรกตัวเองประมาณนึงนะแสดงว่าตัวของเขามีความเชื่อในพี่ชายเขาอยู่ประมาณนึงเหมือนกันว่าเฮ้ยระวังหน่อยอย่ารีบอย่าเร็วนะฮะเขาสมมติรีบเร็วๆไปเนี่ยมันอาจจะกลายว่าคุณกำลังตกม้าตายก็ได้หรือคุณไปเจอใครก็ได้ที่แบบไม่หวังดีกับคุณมันเลยเหมือนเขาพยายามจะเบรกตัวเองให้ชะลอแหละแต่ส่วนหนึ่งก็อยากจะเห็นด้วยว่าความพยายามของการในการจะทำให้พี่ชายเขาออกไปจากตัวเขามันมีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ไปเห็นความพยายามนะครับผมของตัวของสตาร์ด้วยว่าแบบสตาร์เป็นแบบนี้นะพยายามขนาดนี้แสดงว่าเขาน่าจะจริงจังกับพี่ชายเขาเหมือนกันเนาะมันก็เลยเหมือนภาพตอนนี้มันถูกเบลอเอาไว้ว่าการก็ดีสไตล์ก็ดีใครก็แล้วแต่เนี่ยที่เข้ามาตอนเนี้ยโอเคหมดเลยโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนที่ร้ายที่สุดตอนนี้จุดประสงค์ที่มันเข้ามาแบบไม่หวังดีนั่นคือตัวของการเนาะคือเขาจะมีความแบบคือเขามาด้วยความแบบไม่หวังดีแต่เขาก็ไม่บอกเขายังไม่ได้บอกสตาร์เนาะดูจากตัวอย่างเนี่ยจะเห็นว่าสตาร์จะรู้ตัวใน EP หน้านะว่ารู้สึกว่ามันไม่ธรรมดาแล้วรู้สึกว่าตัวของฟาเดียมันมีอะไรมากกว่าแค่คนที่หน้าตาดีแล้วที่แบบว่ามีกำแพงสูงเฉยๆมันมีอะไรมากกว่านั้นแล้วซึ่งเดี๋ยวคงจะไปคาดคั้นเอาจากการว่าแกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะว่าตกลงแล้วแกกำลังหลอกอะไรฉันอยู่ให้ฉันมาจีบเขาเนี่ยคงจะได้เห็นใน EP หน้าแต่ความเป็นการเนี่ยมันก็อยากจะเข้ามารุกหนักมากขึ้นเพื่อจะเป็นแบบว่าเป็นคนเดียวในหัวใจของตัวไบซันเพราะคิดว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยจะได้ข้อมูลทำอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นในอนาคตเนาะก็ทำทุกวิถีทางแหละที่จะเอาชนะตัวไบซันได้แต่ไบซันเหมือนกับว่าเขาก็มาแบบทีเล่นทีจริงด้วยความที่เวลาคนมันเป็น love at first sight หรืออะไรบางอย่างหรือคนที่มันมีแบบว่าครั้งแรกเขาก็มีอะไรกันเลยคนแบบเนี้ยมันแค่ test drive นะครับเพราะว่า test drive หมายความว่ามันรู้แล้วว่าโอเคของกันแบบนี้นะขนาดแบบนี้เซ็กส์แบบนี้ทำแบบนี้โอเคเรื่องเซ็กส์ฉันผ่านฮอตแกมันเก่งแกมันเลิศแต่เขายังไม่ได้ศึกษาเรื่องอื่นเลยเขาก็เลยพยายามจะชะลอเพราะว่ายิ่งเขาให้เซ็กส์รอบที่2ง่ายยิ่งมีอะไรกันอีกทีหนึ่งง่ายๆเนี่ยมันจะแปลว่าตัวเขาก็จะรู้สึกแบบว่ามันรันด้วยเรื่องของเซ็กส์มากกว่าเรื่องของการที่จะเข้าใจหรือรู้จักคนนี้มากขึ้นถามว่าตัวของไบซันอยากจะมีเซ็กส์กับการไหมเราคิดว่าอยากแต่เขาพยายามจะเบรกตัวเองไว้เหมือนกันโดยการที่แบบหาโอกาสที่เหมาะสมหรือว่าเก็บเวลานั้นไว้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเขาอาจจะเก็บเอาไว้อีกทีในช่วงหลังหนึ่ง EP หน้าที่บอกว่าถ้าเธอชนะฉันเดี๋ยวฉันจัดเต็มให้เลยฟีลลิ่งแบบนั้นนะเพื่อจะได้เหมือนชะลอตัวเองเลยหรือยดความเร็วตัวเองเพราะเขารู้ว่าตัวเองเป็นคนไวถือว่าเรามองแบบนี้เรามองว่าตัวละครตัวนี้ก็เชื่อพี่ชายเยอะพอสมควรซึ่งพอมาทำแบบเนี้ยทำให้ตัวของการเองก็คงจะมองว่าแบบตกลงนี่อะไรวะมีเซ็กรอบแรกมันง่ายจังเลยทำไมเซ็กรอบที่2มันยากเหลือเกินหรือเขาไม่รักเรามันก็เลยพยายามจะพุชตัวเองมากขึ้นก็เลยไปถามน้องแล้วกันว่าตกลงในนิยายเขาเขียนยังไงเวลาเขาจะจีบกันตัวเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกก็เลยทำแบบนี้นะจ๊ะให้เขารู้สึกว่าเป็นคนพิเศษคนเดียวเท่านั้นก็เลยไปจ้างเพื่อนมาหลอกนะครับผมว่าเหมือนมีมือที่3เข้ามาแล้วฉันมาปกป้องแล้วฉันก็จะดูแลคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบมี
ในสายตาของไบซันก็ดูว่าคนเนี่ยเขารักฉันจริงๆเขาห่วงฉันนะเขาแบบว่าหึงฉันนะฟีลลิ่งแบบนั้นซึ่งยังไม่รู้นะว่าโดนจ้างมาคนที่มันแต่ถ้าเป็นเราในnormal ปกติเนาะคนอยู่ดีแบบว่าทะเลาะกันหาเรื่องกันแล้วอยู่เขาเอาลูกโบลิ่งมาทับขาเราเป็นเราก็ต่อยหน้านะไม่ใช่พอจะอยู่บอกเดินไปแล้วตัวเองถอยก็ได้มันไม่ใช่แบบนั้นตัวเองก็ตัวใหญ่กว่าด้วยเพื่อนไม่ได้ตัวเล็กกว่าเลยก็อันนี้จะเป็นจุดหนึ่งแหละที่เราไม่เห็นว่าตัวละครมันแบบว่าไบซันมันคิดต่างกับฟาเดลเยอะมากแล้วมันก็คิดว่าตัวเองแบบว่ามันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่เรากลัวมากๆเลยนะคนอย่างไบซันเนี่ยเขาปล่อยใจให้ตัวเองเป็นแบบนี้ได้นะแต่ถ้าเขาถูกหลอกขึ้นมาถ้าเขารู้สึกว่าเขาถูกหลอกแล้วเขาแบบว่าเหมือนกับแบบเขาโดนหลอกเรากำลังคิดว่าตัวของการจะซวยเอานะเนื่องจากว่าคนแบบเนี้ยคนแบบไบซันแค้นจริงและน่าจะเอาคืนหนักด้วยเหมือนกันถ้าเขารู้ว่าตัวของการเขามาหลอกเขามาสืบอะไรแบบนี้แล้วทำให้พี่ชายเขาเสียหายทำให้บ้านเขามีปัญหาเราว่าตัวของไบซันก็จะไม่ปล่อยตัวของการไว้แน่นอนแล้วว่าตัวนี้คือสิ่งที่น่ากลัวเหมือนกันที่เราคิดไว้โอเคทีนี้กลับมาที่ตัวของฟาเดลนะฮะผมแล้วก็ตัวของสตาร์เนี่ยก็ลุกจีบฟาเดลมากเลยอยากจะเข้าหานะฮะก็ไปให้ตัวของไบซันช่วยส่งข้อมูลมาหน่อยนะฮะผมมาเป็นภาพเลยว่ากิจวัตรประจำวันแต่ละวันทำอะไรบ้างแล้วก็เข้าไปแทรกในแต่ละกิจกรรมของเขามันก็เลยเหมือนกับแบบในความเป็นคนขี้ระแวงกับฟาเดลก็คงจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันถี่เกินมันเจอกันบ่อยเกินแต่คนแบบมีลูกล่อลูกชนแบบตัวของสตาร์เนี่ยเขาก็จะไม่ได้หลุดแบบว่าตายนะแบบว่าโดนจับได้ไม่เขาก็จะแบบว่าก็ใช่ไงก็ฉันแบบที่สืบมาก็เพราะฉันจีบเธอฉันก็สตอกเกอร์เธอไงเพราะฉันชอบเธอไม่เคยเจอคนชอบหรอหรือจูบไปเลยจ้ะจูบไปจนรู้สึกว่าตอนแรกเหมือนจะไม่ได้ผลอะไรเนาะเหมือนฟาเดลจะไม่ได้คิดอะไรแต่มันเป็นการจูบที่มันแบบดูดาดดื่นไม่ได้จูบเพราะความรักมันเป็นการจูบเพื่อแบบว่ากระหายอะไรบางอย่างเฉยๆนะผมมันไม่ได้ความอินเลิฟอยู่ในนั้นถามว่าฟาเดลรู้ไหมรู้แต่เขาแค่สงสัยไงว่าคนนึงทำไมต้องมาแบบทุ่มเทกับเขาได้ขนาดนี้เพราะอะไรมันจะมีใครมารักเขาบ้าข้างรักขนาดนี้แต่ชอบคำตอบของตัวสตาร์นะว่าก็เธอไม่เคยเจอคนข้างรักกันสิเธอไม่เคยเจอคนที่แบบอยากจะชอบเธอแบบสุดๆเลยสิฉันนี่ไงเป็นตัวอย่างแต่จริงๆก็แค่อยากชนะอะไรกับที่รถเพื่อนเนาะเราว่าแต่อีกส่วนหนึ่งเราว่าสตาร์มันเป็นคนชอบชนะว่ามันอยากจะเอารถเพื่อนให้ได้ไม่พอมันอยากจะเอาตัวแบบอยากจะเอาฟาเดลลงให้ได้นั่นมันคือสิ่งที่สตาร์มันเป็นนะมันอาจจะมีทอยบ้างตอนกลางๆเรื่องจะมีความแบบทอยแบบโอ้กูไม่เอาแล้วเหนื่อยกำแพงมันสูงเหลือเกินแลกกับรถนึงไม่คุ้มเลยอะไรฟีลลิ่งแบบนั้นก็ถ้าจะให้ทำก็ไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วกันถึงฉันจะช่วยแต่พอรู้ข้อมูลเขามากขึ้นมันก็รู้สึกว่ามันอาจจะการไปสังเกตเขาเวลาเราไปสังเกตใครเยอะๆบ่อยๆดูบ่อยๆครับผมแล้วต้องเข้าไปจีบเขามันทำให้เรารู้สึกง่ายขึ้นมันอินมากขึ้นเหมือนกับเวลาเราไปหลงชอบใครครับเราจะชอบติดตามเขาดูเขาเปิดรูปแต่เขาดูว่าเขาทำอะไรบ้างทำให้เรารู้สึกว่าพอเราก็จะอินกับเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวเราก็รู้สึกว่าเราก็ชอบเขาขึ้นมาอันนี้คือสิ่งที่เป็นแบบปัญหาของคนที่เวลารู้สึกไปชอบใครก่อนแต่ว่าสิ่งนี้มันก็จะเกิดขึ้นกับตัวของสตาร์เหมือนกันคือพอมันเห็นทุกวันมันก็รู้สึกชอบแต่ในที่สุดก็ไม่ใช่แค่เราเห็นฝ่ายเดียวนะฮะฝ่ายเดียวก็เห็นเราทุกวันเหมือนกันการที่ฝ่ายเดียวเห็นเราทุกวันก็รู้สึกชอบขึ้นมาจากเห็นตอนท้ายเลยเห็นไหมเหมือนกับผลักตัวของสไตล์ออกไปแต่พอกลับบ้านมาเนี่ยก็มานั่งคิดถึงภาพเขาแล้วก็อยู่ดีก็ช่วยตัวเองนะครับผมเฉยเลยก็แสดงว่าตัวเองก็รู้สึกเดียวคนนี้แหละแต่แค่ตัวเองมีกำแพงบางอย่างเฉยเพื่อกลัวอันตรายหรือป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาหรือลุกล้ำพื้นที่ของตัวเองแบบนั้นแต่ถามว่าจริงๆตัวเองอยากมีแฟนไหมตัวเองชอบเขาไหมแต่ว่าลึกๆตอนนี้ฝ่ายเดียวก็รู้สึกว่าคนเนี้ยเซ็กซี่แล้วกันชอบแต่ยังไม่เป็นเรื่องของนิสัยยังไม่ใช่เป็นดีฟความรู้สึกมันยังไม่ใช่ความรู้สึกเชิงลึกมันเป็นความรู้สึกแค่ผิวๆเฉยว่าหน้าตาดีโอเคเป็นแค่ภาพฟิกเกอร์ในหัวที่สามารถจะช่วยตัวเองได้อย่างนี้แล้วกันประมาณนั้นนะซึ่งฟาเดลเนี่ยรู้สึกว่าเขาก็ยังไม่เปิดอะไรง่ายๆหรอกก็ต้องดูต่อไปแหละเขาก็ต้องสังเกตตัวของสตาร์ต่อไปแต่อีพีหน้าสตาร์จะรู้ความจริงเนี่ยสิจะเป็นปัญหาหรือเปล่าหรือตัวของการจะบอกความจริงสไตล์หรืออย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าแต่ละคู่แต่ละอันมันจะเกิดเรื่องราวความสัมพันธ์ยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องของคุณแม่บ่อยเนาะในตัวของฟาเดลนะครับผมแล้วก็ตัวของไบซันยังไม่เคยเห็นพี่ปานธนาพรเลยนะครับผมแต่ความรู้สึกคือถ้าเรื่องเนี่ยมันถูกเขียนแบบเนี่ยมันจะต้องกลายว่าตอนช่วงกลางเรื่องมันรักกันสุดๆแล้วมันก็มารู้ความจริงว่าเฮ้ยตัวของการกับตัวของสตาร์เนี่ยเข้ามาด้วยความไม่จริงใจต้องการเข้ามาจับหรือถล่มบ้านเขาหรือว่าอันนี้จะเป็นคอนฟลิกต์ที่อยากจะกลับไปฆ่าอยากจะไปจัดการหรืออยากจะไปแบบล้างแค้นคนที่ตัวเองชอบนะฮะแต่ก็จะยอมแพ้ด้วยความที่เราชอบเขาไปแล้วอันนั้นหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือการที่ทำให้ตัวละครมันกลับใจมารู้สึกว่า
มันเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำแทนได้เนี่ยวันนี้เขาเป็นฝ่ายที่ถูกหลอกเนาะเขาก็จะไปจัดการคนที่หลอกเขาแต่สิ่งที่จะเบนความสนใจเขาได้เนี่ยเพื่อให้ไม่ให้ไปยุ่งกับคนที่อย่างการหรืออย่างตัวของสตาร์เนี่ยก็คือหมายความว่าเขาต้องรู้ความจริงอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือเขามีประเด็นที่มันใหญ่กว่าจนเขาเลิกโฟกัสเรื่องนี้ไปหรือเลิกสนใจเรื่องนี้ไปในช่วงปลายเรื่องนั่นเลยคิดว่าจริงๆแล้วกับแม่เขาหรือคุณแม่เขาเนี่ยน่าจะมีประเด็นอะไรบางอย่างแหละเนอะระหว่างตัวฟาเดลแล้วก็ตัวไบซันเนี่ยที่แบบอยู่มีแม่คนเดียวไม่มีพ่อเลยไม่มีครอบครัวเลยรู้สึกว่ามันประหลาดไปนิดนึงแล้วถูกเลี้ยงให้เป็นนักฆ่าเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบพล็อตแบบคลีเช่นึงนะคือแม่ไม่ใช่แม่จริงอยู่แล้วก็อาจจะไปจับเอาเด็กที่ไหนมาเลี้ยงจะเป็นเด็กกำพร้ามาเลี้ยงอะไรเงี้ยหรือไปพรากพ่อพรากแม่เขามาเป็นลูกตัวเองก็ได้แล้วก็โกหกไปว่าพ่อไม่มีเวลาอะไรเงี้ยหรือว่าพอเป็นแบบนั้นนะมันเลยเหมือนกับแบบแล้วถูกเก็บมาเพื่อเลี้ยงให้เป็นนักฆ่าฉันไม่อยากเป็นสิ่งนี้เลยแต่ฉันต้องทำมันต้องเกิดความรู้สึกอะไรแบบนี้ก่อนอะที่เกิดของความขัดแย้งตัวเองจนรู้สึกว่าเรื่องของการที่ถูกหลอกจีบหรือถูกอะไรเงี้ยมันเบาไปเลยแต่มันจะคุกรุ่นขึ้นมาในสิ่งเมื่อเราถูกหลอกจีบแล้วรู้ว่าการเป็นสายตำรวจเรื่องมันจะยิ่งวุ่นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือการที่ไปใส่เขาก็ต้องอยู่ฝั่งคุณแม่เขาเนาะแล้วก็จัดการพวกการหรือสตาร์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแต่การที่เขาจะถูกเรื่องมันเป็นความรักแล้วเขาจะไปต่อให้ได้เนี่ยแสดงว่าเรื่องต้องอาจจะพยายามเขียนว่าให้เขาเป็นศัตรูกับแม่ของตัวเองก็เป็นไปได้ไม่ได้เราคิดว่าไม่แน่อาจจะแบบว่าถ้าพอดแบบคลีเช่ที่บอกไปไงว่าถูกเก็บมาเลี้ยงมาจากเด็กกำพร้าหรือเลวร้ายสุดก็คืออาจจะเหมือนกับว่าไปเอาลูกของศัตรูมาเลี้ยงก็ได้แล้วก็กลับไปฆ่าอะไรนะกลับไปฆ่าพ่อศัตรูของตัวเองเช่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาอาจจะไปเอาลูกของใครสักคนหนึ่งมาแล้วก็เลี้ยงจนโตแล้วก็ให้กลับไปฆ่าคนในครอบครัวของตัวเองอะไรเงี้ยครอบครัวของเด็กๆนะไม่ใช่ครอบครัวของคุณแม่ครอบครัวของเด็กๆอะไรเงี้ยเหมือนกับเอาลูกหมาป่ามาเลี้ยงให้เป็นหมาป่าแล้วกลับไปกินพ่อตัวเองฟีลลิ่งแบบนั้นเราคิดว่ามันก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันหรือว่ากับมันเราว่ามันมีเราว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละเพื่อจะทำให้ตัวละครทั้งตัวของไบซันและฟาเดลรู้สึกขัดแย้งกับแม่แล้วรู้สึกว่าเราโกรธแม่มากกว่าที่จะโกรธคนรักของเรามันน่าจะมีความเปรียบแบบนี้ถ้าสมมติตัวของคุณแม่อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยเลี้ยงเด็ก2คนนี้มาปกตินะครับเป็นลูกของตัวเองจนเลี้ยงว่าเป็นนักฆ่ายังไงสายเลือดมันก็ต้องปกป้องอยู่แล้วถูกปะปกป้องคุณแม่แน่นอนงั้นตำรวจจะไม่โกรธคุณแม่การหรือสไตล์จะไม่โกรธคุณแม่ฉันต้องจัดการพวกแกก่อนโดยไม่ได้มองเรื่องความรักเราว่าตรงนี้คือสิ่งที่แบบน่าสนใจนะครับผมว่าบทมันจะพาเราไปทางไหนนะผมว่าเพิ่ง EP 2 เองเดาเยอะไปเดี๋ยวก็ผิดหน้าแตกหน้าแหกอีกนะครับผมโอเครอติดตามต่อ EP หน้าละกันแต่ EP นี้น่ารักเลยนะครับความเคมี2คนมันดีชอบจริงๆแบบว่าเขาถ่ายเหมือนคัตซีนเหมือนกับแบบว่าความยั่วๆของตัวของสตาร์ในเรื่องนะฮะมันดูแบบโอ้โหแบบเซ็กซี่มากน้องเซ็กซี่มากจนรู้สึกแบบเฮ้ยปล่อยไปไม่ได้เลยเว้ยแกคนนี้มันของดีอะไรอย่างงี้อยากจะเข้าไปตะโกนบอกนะครับผมฟาเดลโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับ The Heart Killers EP 2นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้สื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบาย